อยากรู้กันไหมคะว่าสัตว์ชนิดไหนที่ถูกโฉลกกับคนวันไหนค่ะสวัสดีค่ะ Talk Sense by Audrey นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสัตว์เรียกว่าสัตว์มงคลได้ไหมไม่ใช่มันก็สัตว์ปกตินั่นแหละแต่ว่าสัตว์ชนิดไหนส่งเสริมเจ้าของไหมใช่แล้วก็ถูกโฉลกเพราะว่าคนบางคนเนี่ยเวลาจะเลือกซื้อสัตว์เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบตัวนี้มันจะถูกโฉลกกับเราไหมมันจะโอเคกับเราไหมเพราะว่าเวลาที่เรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยทำไมคนถึงซื้อสัตว์เลี้ยงก็เหงาไงเหมือนโควิดอะช่วงโควิดอะสัตว์เลี้ยงงอกเยอะมากอะเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาเพราะว่าเราอยากคลายเหงาอยากมีเพื่อนนะคะหรือบางคนอยากได้แบบสิ่งมีชีวิตที่เอาไว้ระบายกับเหมือนกับไม่คุยกับคนไม่ได้ก็แบบมาคุยกับหมากับแมวมาอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยอยากให้มาแนะนำหน่อยว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันในหลักของศาสตร์อะไรพวกนี้การเลี้ยงสัตว์มันส่งผลอะไรไหมคะส่งผลสิเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเอาสัตว์ที่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลี้ยงสัตว์โดยที่สักแต่ว่าเลี้ยงอ่ะเราก็อาจจะไปเจอที่สัตว์ไม่ถูกโฉลกพอไม่ถูกโฉลกคืออะไรคือเขาจะป่วยตลอดเวลาทำให้เราเสียเงินหรืออย่างบางทีทำลายข้าวของกัดนู่นนั่นนี่ทำไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่พังอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพราะเขาไม่ถูกโฉลกกับเราอ่ะเขาก็จะก่อปัญหานะคะในความเป็นจริงแล้วอ่ะอย่างคนวันอาทิตย์เนี่ยถ้าจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยเลี้ยงได้ก็คือวันอาทิตย์ด้วยกันจริงๆโดยปกติธาตุไฟต้องเลี้ยงกับธาตุไฟด้วยกันเลี้ยงธาตุอื่นไม่ได้เลยระบุชนิดสัตว์ได้ไหมเลี้ยงสัตว์อะไรก็ได้แต่ว่าโดยปกติพื้นฐานคนวันอาทิตย์จะไม่ชอบสกปรกแล้วก็เซนซิทีฟกับกลิ่นดังนั้นเนี่ยเวลาคนวันอาทิตย์จะเลี้ยงสัตว์อ่ะก็คอนเซิร์นพวกนี้เลี้ยงปลาได้ไหมเลี้ยงปลาต้องทำความสะอาดบ่อยแล้วจะป่วยบ่อยอย่าเลยแล้วอย่างใครมานั่งดูว่าปลาเกิดวันที่เท่าไหร่วะดังนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าถามอ่ะก็คืออย่างสมมุติคนวันอาทิตย์อยากเลี้ยงสัตว์อ่ะก็ไปเลือกสัตว์ที่มันตรงสเปคตัวเองแต่เลือกที่มันเกิดไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์คืออย่าไปเลือกวันอื่นเพราะบอกได้เลยว่าตัวเองจะรับไม่ได้เพราะถ้าเลือกวันอื่นอ่ะอย่างสมมุติถ้าเลือกวันพุธหรือเลือกวันพฤหัสจะรับกับความ alert แล้วก็ความสนไม่ได้ใช้คำนี้แต่ว่าถ้าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ขอเป็นสัตว์ที่แบบรักสะอาดไม่เสียงดังไม่มีกลิ่นใช่ถูกแล้วก็ถ้าเป็นคนวันจันทร์คนวันจันทร์เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าวันจันทร์จะเลี้ยงสัตว์นะคะต้องเลี้ยงอาทิตย์เสาร์พุธได้วันที่เกิดสัตว์เลี้ยงใช่ไหมห้ามเลี้ยงอย่างเดียวคือพฤหัสถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เลี้ยงหมาวันพฤหัสจะกัดกับหมาตลอดเวลาคือก็เหมือนแบบมีเรื่องให้บ่นมีเรื่องให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะไม่ชอบหมาที่นิ่งๆคนวันจันทร์อ่ะเขาชอบหมาที่แบบถึกอึดทนอะไรแล้วมีสัตว์ชนิดอื่นที่คนวันจันทร์เลี้ยงได้ไหมนอกจากหมาอย่างเงี้ยที่แบบเขาแบบชอบเขาเลี้ยงได้หมดนะจริงๆคนวันจันทร์เขาเลี้ยงได้หมดแล้วเลี้ยงสัตว์ประหลาดได้หมดเลยเพราะว่าเขาไม่มีคอนดิชันเหมือนคนวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์จะเน้นเหม็นก็ไม่ได้ไม่สะอาดก็ไม่เอาแต่ถ้าเป็นคนวันจันทร์คือได้หมดขอแค่มันอึดถึกทนไม่ตายง่ายๆก็พอทีนี้พอเป็นคนวันอังคารอ่ะบอกได้เลยว่าคนวันอังคารจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่เอาตรงๆนะคนวันอังคารเป็นพวกประเภทรักแรงเกลียดแรงดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคนชอบสัตว์อย่าเลี้ยงเลยเสียดายสงสารถ้าสมมุติว่าคุณรู้จักคนวันอังคารคุณเป็นแฟนคุณจะเซอร์ไพรส์ไม่เอานะคะเขาไม่เอานะคะคือเขาไม่ชอบคือเขาไม่ชอบเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้ถ้าเขาเป็นคนวันอังคารที่บ้าสัตว์เลี้ยงบอกได้เลยว่าเขาจะกลายเป็นทาสของสัตว์คนวันอังคารเนี่ยจะเป็นทาสของสัตว์มากกว่าคนวันอื่นถ้าเมื่อรักแล้วนะคะถ้ารักแล้วก็คือทุกอย่างเขาไม่ชอบสัตว์ที่หยิ่งเขาชอบสัตว์ที่อ้อนนะคะจริงๆแล้วคนวันอังคารน่ะเลี้ยงสัตว์วันอะไรก็ได้แต่ถ้าเลี้ยงวันจันทร์เขาก็จะคุมสัตว์ตัวนั้นได้อยู่มากกว่าถ้าเขาเลี้ยงสัตว์ตัวอื่นเขาจะกลายเป็นทาสมันโดยบริบูรณ์ก็คือไม่สามารถควบคุมไม่สามารถด่าได้รักคนวันพุธนะคะคนวันพุธเนี่ยบอกได้เลยว่าต้องพูดว่าเป็นบุญของคนวันพุธเพราะว่าคนวันพุธอ่ะไม่ว่ามึงจะเกิดวันอะไรกูก็เอามึงอยู่อย่างมากกูก็แค่ไม่ยุ่งกับมึงเลยคือกูเกลียดมึงอะไรเงี้ยเลี้ยงมากูก็ให้ข้าวแต่กูก็จะไม่ยุ่งกับมึงคือไม่ใช่เฟเวอริตเนี่ยนึกออกปะแต่ว่าถ้าเป็นเฟเวอริตอ่ะคือกูต้องจับวางเขาใช้คำว่าจับวางได้สำหรับคนวันพุธนะคะต้องเป็นสัตว์ที่เขาจับวางได้ซึ่งบอกได้เลยว่าต้องเป็น
เกิดวันจันทร์นะคะเกิดวันอังคารหรือเกิดวันเสาร์ คำว่าจับบางคืออะไรคะ มึงสั่งได้อะไรประมาณ ต้อง เนี้ ไม่ ย ดั่งใจกูอะ เช่นนั่งก็ต้องนั่งนึกออกวะ เหมือนกัดอะชินอะเขาบอกว่าชินเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไม่เชื่องมันไม่ออกมาเล่นด้วย มันไม่ถ่ายรูป แต่กัดก็จะแบบมึงนั่งให้นั่งใส่เสื้อผ้ามันก็ใส่ให้นั่ง หรืออย่างกระต่าย ทุกคนเลี้ยงกระต่ายแบบทุกคนบ่นกันหมดเลยว่ากระต่าย โซน ซนดื้อกระต่ายกัดคือไม่ออกจากกรงเลย อยู่เป็นพฤหัสนะคะคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสห้ามเลี้ยงนะคะห้ามเลี้ยงวันพุธกับวันศุกร์ สัตว์ที่เกิดวันพุธกับวันศุกร์ ใช่ห้ามเลี้ยง ประเภทไหนดีคะ คือต้องบอกว่าคนวันพฤหัสอ่ะเขาไม่ชอบสัตว์ที่ alert และดื้อแล้วเล่นแรงไม่ชอบ ถ้าออกแนวแบบ alert อ่ะซนวิ่งไม่อยากเลี้ยง ไม่ อะ เลี้ยงลิงนะ ไม่ลิงมันไม่ได้แบบมันไม่รุนแรงอ่ะหมาที่มาถึงกระโจนอย่างเงี้ยไม่เอาหรือแมวที่แบบแมวไม่สนใจกูเลยก็ไม่เอานะ ชอบแบบถ้ามานั่งแล้วแมวมานั่งด้วยอย่างเงี้ยชอบ โอเคแต่ถ้าแบบ มีลิงแล้วลิงมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยชอบแต่ไม่ต้องมายุ่งกับกูไงไม่ต้องมายุ่งไปดูแลมัน แค่อยู่ด้วยกันก็พอ ขอแค่มึงอยู่ใกล้ๆมานอนอยู่ข้างๆให้รูปโอเคแล้ว โอเคแล้ว แต่อย่าเกินกว่านั้นนะไม่เอานึกออกไหมคนวันศุกร์ต้องพูดว่าคนวันศุกร์นะคะจะเลี้ยงสัตว์วันไหนก็ได้ ยกเว้นนะคะยกเว้นวันอังคารวันจันทร์วันพุธจันทร์อังคารพุธเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนวันศุกร์เขาไม่ใช่คนช่างสังเกตแต่ถ้าเขาเห็นมันป่วยแบบจริงๆจังๆป่วยเขาจะเครียดแล้วไอสัตว์3 วันเนี้ยมันเป็นพวกป่วยถ้าป่วยขึ้นมาคือป่วยเฉพาะกิจเช่นป่วยผิวหนังป่วยท้องอืดป่วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะป่วยเห็นชัดอ่ะแล้วคนวันศุกร์ก็จะแพนิคตายลูกกูไปแล้วจะไม่เอาทีนี้คนวันเสาร์ สุดท้ายแล้ว คนวันเสาร์น่าสงสารที่สุด เลี้ยงตัวเอง ถูกคนวันเสาร์ถ้าจะเลี้ยงสัตว์ควรเลี้ยงสัตว์วันเสาร์หรือสัตว์วันอาทิตย์เท่านั้นแล้ววันอาทิตย์ก็ยังไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าคนวันเสาร์เลี้ยงสัตว์วันอาทิตย์คนวันเสาร์ว่าเขามีอารมณ์หนึ่งคือยามเขาอยู่ในโลกของเขาอะ เขาก็อยู่เลยเขาไม่สนใจ เขาก็ไม่ได้สนใจสัตว์ตัวอื่น ลูกในไส้ยังไม่สนเลย ดังนั้นเนี่ยพอบอกว่าคนวันเสาร์เลี้ยงวันอาทิตย์อะวันอาทิตย์อะมันต้องการ attention คนวันเสาร์ก็จะมีความรู้สึกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ปล่อยมันในทุ่งกินหญ้าไป มันเลี้ยงเป็นลูกเล่น ก็ เล บอก ย แล้วคุณวันเสาร์ลิงเนี่ยจะปศุสัตว์ เสาร์ไม่เลี้ยง คือบอกได้เลยว่าถ้าคนวันเสาร์เลี้ยงอ่ะคนวันเสาร์เขาจะเป็นคนประเภทที่ว่าเขาจะไม่รู้ตัวด้วยเขาคิดว่าเขาเลี้ยงดีเหมือนไอ้มิวไงเลี้ยงกระต่ายอ่ะตังน่ารักตังแต่เปล่าเวลามิวทำงานหรือคุยโทรศัพท์ตังก็ตังไม่รู้จัก ตังเหอะไม่รู้คือไม่รู้จัก ในโลกมาเลย คือโดยปกติพื้นฐานนะเวลาเขาอยู่ในโลกของเขาอ่ะเขาลืมทุกอย่างจริงแล้วสัตว์มันจะไม่ค่อยรู้นึกออกปะดังนั้นเวลาเราเลี้ยงสัตว์อ่ะเราต้องดูวันเกิดพอเราดูวันเกิดแล้วมันเข้ากับเราอ่ะพอมันเข้ากับเราอ่ะเราไม่เครียดเราก็ไม่เสียเงินนึกออกปะก็จบแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วที่เราเลือกเลี้ยงสัตว์มาเนี่ยเพราะเรารักเขาเราอยากดู เราเอนจอยเราอยากให้เขามากระดุกกระดิกอยู่ข้างๆ อยากให้เขาสุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าสมมติว่าเราเกิดได้สัตว์คือไม่ถูกโฉลกกับเราหรือว่าแบบมันป่วยบ่อยเนี่ยเราเครียดอย่างม้าเนี่ยแค่หมอตรวจว่าค่าไตขึ้นมาเครียดละไม่ได้เลย คือแบบ จะบ้าตายมันทุกข์ใจแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกซื้อสัตว์นะคะสุดท้ายแล้วยังไงก่อนที่ทุกคนจะตัดสินใจซื้อสัตว์เนี่ยเราอยากให้ทุกคนอย่าคิดแค่ว่าแบบอุ๊ยฉันอยากได้สัตว์มาเลี้ยงแล้วซื้อเลยก่อนนนเนี่ยจะเป็นสายนี้คือการดมองมาเยอะแต่มันก็ดีแหละคือแบบเขาจะทำการรีเสิร์ชก่อนเลยว่าสัตว์ชนิดนั้นนะคะนิสัยเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงไม่เท่าไหร่นะคะกินอยู่ยังไงข้อห้ามคืออะไรโรคที่เขาป่วยได้คืออะไรเพราะว่าคือถ้าเวลาเราเลี้ยงสัตว์อะค่ะเหมือนกับเราต้องมีพอจะมีความรู้ว่าแบบอย่างการเลี้ยงชินชิล่าเนี่ยก็จะรู้เลยว่าอาการป่วยของเขาส่วนมากเนี่ยที่พบกันมีอะไรบ้างถ้าสมมติเราเจอปุ๊บเราจะได้แบบมันประมาณนี้คือเราต้องมีบ้างคือถ้าเราไม่ศึกษาอะไรเลยอะมันก็ไม่ได้ไงใช่เลี้ยงไปตามมีตามเกิดก็ไม่ได้นะจริงสัตว์ทุกอย่างมันต้องถ้าเป็นคนที่ไม่อยากสนใจเลยอะเลี้ยงเมียแคทเชื่อพี่บอกเลยเลี้ยงเมียแคทเป็นสัตว์ที่ไม่มีวันป่วยตลอดชีวิตแดกได้ทุกอย่างไม่มีวันอ้วนอยากมีชีวิตเหมือนมันโอเคค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะพอจะได้ความรู้อะไรจากคลิปนี้ไปบ้างนะคะลองแชร์มาดูนะคะว่าแต่ละคนมีลูกเป็นวันอะไรบ้างและเป็นสัตว์ชนิดไหนบ้างนะคะเพราะว่ากัดกับมาก็เป็นท่าสัตว์เลี้ยงเหมือนกันเราก็ชอบแบบเสาะแสวงหาเลี้ยงสัตว์อะไรเยอะแยะเลยนะคะ